ณชุมโจรแห่งหนึ่งซึ่งอยู่ในหุบเขาลึกลับโดยชุมโจรแห่งนี้มีขุนโจรที่เหี้ยมโหดและปล้นฆ่าไปทั่วเป็นผู้ปกครองเหล่าโจรทั้งหมดขุนโจรคนนี้มีชื่อว่าเสือชุมซึ่งเสือชุมนั้นเป็นขุนโจรที่มีรูปร่างใหญ่โตและมีรอยสักเต็มตัวชื่อเสียงของเขาเป็นที่กล่าวขานกันไปทั่วบางคนก็พูดกันว่าเขาเป็นโจรที่มีวิชาอาคมจึงสามารถหลบเร้นแฝงกายไปได้ทุกครั้งและไม่เคยถูกทหารจับได้แม้แต่ครั้งเดียวหลายปีมานี้ชื่อเสียงของเสือชุมก็โด่งดังไปทั่วและเป็นที่หมายหัวไล่ล่าเพื่อที่จะจับตัวมาลงโทษให้ได้แต่ไม่ว่าจะส่งทหารไปสักกี่นายก็ไม่เคยได้เข้าไปถึงชุมโจรแม้แต่คนเดียวและทหารเหล่านั้นก็จะถูกส่งซากศพกลับมาทิ้งไว้ที่หน้าเมืองทุกครั้งไปจนทำให้อำมาตย์น้อยใหญ่ต่างอกสั่นขวัญแขวนและพยายามคิดหาหนทางเพื่อที่จะจับตัวเสือชุมให้ได้โดยเร็วที่สุดแต่ยิ่งทางเมืองหลวงส่งทหารไปก่อกวนหรือรังควานเสือชุมมากเท่าไหร่เสือชุมก็จะตอบโต้กลับโดยการปล้นฆ่าไปเรื่อยๆจนชาวบ้านชาวช่องอกสั่นขวัญหายและในหลายหมู่บ้านก็กลายเป็นหมู่บ้านรกร้างเพราะชาวบ้านได้หนีเข้าไปอาศัยอยู่ในเมืองหลวงจนภายในเมืองแออัดไปด้วยผู้คนที่เข้ามาอยู่อาศัยและเกิดความวุ่นวายขึ้นอยู่บ่อยๆเพราะมากคนก็มากความต่างแย่งกันทำมาหากินเพื่อให้ตัวเองและครอบครัวได้อยู่รอดจนในเมืองหลวงกลายเป็นเมืองที่วุ่นวายไม่สงบเรียบร้อยเหมือนที่ผ่านมาซึ่งเรื่องนี้ก็ร้อนถึงเจ้าเมืองที่ขุ่นอกขุ่นใจเพราะเหล่าอำมาตย์และทหารยังไม่มีทีท่าว่าจะจับตัวเสือชุมได้พวกเจ้าจงเร่งความคิดกันหน่อยถ้าจับตัวเสือชุมได้ปัญหาความวุ่นวายในเมืองของข้าก็จะหมดไปรับทราบกระหม่อมพวกข้าจะรีบคิดหาหนทางว่าจะจัดการกับมันอย่างไรดีในขณะที่เมืองหลวงมีแต่ความวุ่นวายเพราะคิดหาทางจับตัวเสือชุมที่หน้าชุมโจรของเสือชุมเองก็มีความวุ่นวายด้วยเช่นกันเพราะได้มีชายหนุ่มคนหนึ่งที่หน้าตารกเคลิ้มไปด้วยหนวดเคราชายหนุ่มคนนั้นได้ขี่ม้าเข้ามาด้วยท่าทางหิวโหยอ่อนแรงและบอกกับโจรที่เฝ้าอยู่ที่หน้าชุมโจรว่าอยากจะพบกับเสือชุมขอข้าพบกับเสือชุมด้วยเถิดข้าอยากจะมาสมัครเป็นโจรเป็นลูกน้องของเสือชุมไม่ได้ไปให้พ้นไม่อย่างนั้นข้าจะฆ่าเจ้าแต่ผู้ชายบนหลังม้าไม่ฟังเสียงขับไล่สายส่งเขาได้มองหาหนทางอยู่ครู่หนึ่งพอเห็นประจวบเหมาะชายหนุ่มในชุดเสื้อผ้าเก่าขาดและมีท่าทางอิดโรยก็ได้ควบม้าทะยานเข้าไปในชุมโจรเมื่อเข้าไปถึงกลางชุมโจรก็มีธนูดอกหนึ่งพุ่งวิวเข้าไปหาเขาแต่ชายหนุ่มบนหลังม้าก็หลบหลีกลูกธนูนั้นได้อย่างว่องไวจนเสือชุมที่ยืนมองอยู่รู้สึกทึ่งในฝีมือเพราะฝีมือยิงธนูของเสือผาดที่เป็นลูกน้องคนสนิทนั้นแม่นอย่างกับจับวางลูกธนูของเสือผาดไม่เคยพุ่งออกไปอย่างไร้จุดหมายและมันก็จะพุ่งไปปักในจุดที่เสือผาดต้องการเสมอแต่ครั้งนี้ลูกธนูกลับถูกเท้าของคนบนหลังม้าที่พลิกตะแคงตัวหลบหลีกลูกธนูแถมยังใช้เท้าเตะลูกธนูให้พุ่งไปปักอยู่ที่โคนเสาต้นหนึ่งได้เสือชุมรีตาครุ่นคิดและตวาดให้ลูกน้องทุกคนหยุดเฮ้ยหยุดก่อนไอ้หนุ่มเจ้ามาจากไหนข้าชื่อเสือปานข้าเป็นโจรที่ไม่มีชื่อเสียงมาจากหมู่บ้านที่แห้งแล้งทางฝั่งกระโน้นข้าอยากจะมาอยู่ชุมโจรของท่านเสือชุมพยักหน้าให้เสือผาดและเสือเกลี้ยงซึ่งเป็นลูกน้องคนสนิทให้เข้าจัดการกับเสือปานและทั้งสามคนก็ต่อสู้กันได้อย่างดุเดือดโดยที่ไม่มีใครเพลี้ยงพล้ำให้กับใครจนเสือชุมยกยิ้มมุมปากด้วยความถูกใจและรู้สึกดีใจว่าตนนั้นจะได้มีโจรฝีมือดีไว้คอยช่วยงานและประดับบารมีเพิ่มอีกหนึ่งคนแล้วเมื่อคิดได้อย่างนั้นเขาก็ตวาดบอกให้ทุกคนหยุดต่อสู้กัน
และเชื้อเชิญให้เสือปานขึ้นไปนั่งบนบ้านเสือชุมนั้นได้พิจารณาเสือปานอย่างพินิจพิเคราะห์เพราะเขาเป็นคนไม่ไว้ใจใครง่ายๆอยู่แล้วและเขาก็สังเกตได้ว่าชายหนุ่มที่อยู่ข้างหน้าเขานั้นแม้จะดูอ่อนแรงแต่แววตากลับดูแข็งกร้าวและกล้าสบตาเขาอย่างไม่เกรงกลัวเสือชุมขมวดคิ้วขรึมครุ่นคิดและค่อยๆยิ้มออกมาจนเสือผาดและเสือเกลี้ยงต้องมองหน้ากันข้าชอบเจ้าไอ้หนุ่มถ้าอยากอยู่กับข้าก็ย่อมได้แต่เจ้าต้องออกปล้นทรัพย์สินมากำนันข้าก่อนตามกฎของข้าถ้าทำได้เจ้าก็จะได้เป็นลูกน้องของข้านับแต่นั้นมาเสือป่านก็ออกปล้นกับเสือผาดและเสือเกลี้ยงอยู่เสมอจนได้ทรัพย์สินมาให้เสือชุมตามจำนวนที่ต้องการจากนั้นเขาก็ได้เป็น1 ใน 3ลูกน้องคนสนิทของเสือชุมเสือปานนั้นเป็นคนลื่นไหลและชอบยกยอทั้ง3เสืออยู่เป็นประจำจึงทำให้เขากลายเป็นที่รักใคร่และไว้ใจของทั้ง3เสือแต่เสือชุมนั้นแม้จะพอใจในฝีมือและการทำตัวของเสือปานอย่างไรเสียเขาก็ยังแอบไม่ไว้ใจเสือปานอยู่ดีจนกระทั่งวันหนึ่งตอนที่นั่งกินเหล้ากันอยู่จู่ๆเสือชุมก็โยนดาบของตัวเองให้กับเสือปานและสั่งให้เสือปานฆ่าใครก็ได้ในชุมโจรนี้เสือปานนิ่งอึ้งตาค้างที่เสือชุมทดสอบอย่างนี้และที่เสือชุมทดสอบอย่างนี้ก็เพราะเสือผาดนั้นมักจะบอกว่าทุกครั้งที่ออกปล้นเสือปานมักจะไม่ค่อยฆ่าใครเสือชุมเลยอยากลองทดสอบดูว่าเสือปานเป็นโจรจริงหรือเปล่าทำไมเอ็งกลัวหรือไอ้ปานถ้าเช่นนั้นเอ็งก็ไม่ใช่โจรนะสิเสือปานที่นั่งก้มหน้านิ่งอยู่นั้นค่อยๆเงยหน้าขึ้นและทั้งเสือชุมเสือผาดกับเสือเกลี้ยงก็ได้เห็นแววตาที่โหดเหี้ยมของเสือปานทั้งคู่เริ่มจะมั่นใจแล้วว่าเสือปานนั้นคือเสือปล้นโดยแท้แต่เสือปานรู้สึกขัดใจที่ถูกทดสอบแบบนี้เขาเลยจับดาบอันคมกริบและเดินลงบันไดบ้านไปคนไหนก็ได้ใช่หรือไม่เสือปานหันมามองเสือชุมด้วยแววตานิ่งๆพอเสือชุมพยักหน้าเขาก็เดินตรงไปหาผู้ชายตัวโตคนหนึ่งที่นั่งหน้าทะมึงตึงอยู่ที่อีกฝั่งเมื่อเดินไปถึงชายคนนั้นก็กำดาบแน่นพร้อมจะสู้กับเสือปานทั้งสองได้ต่อสู้กันซึ่งฝีมือนั้นก็ต่างชั้นกันมากและในที่สุดผู้ชายที่เป็นโจรปลายแถวคนนั้นก็ถูกเสือปานจ้วงแทงเข้าที่หน้าอกและใช้เท้าถีบจนตกเขาไปเขาหันกลับมาดูทั้ง3เสือที่นั่งจ้องมองอยู่เสือปานก้มหัวให้และเดินกลับขึ้นไปนั่งร่วมวงกินเหล้ากับทั้ง3คนอย่างไม่สะทกสะท้านถ้าท่านอยากให้ข้าจัดการกับใครอีกบอกมาได้เลยข้ากำลังกลุ่มอยู่ด้วยสิข้าคนสนุกจะตายใช่ไหมพี่ผาด นับแต่นั้นมาเสือป่านก็กลายเป็นคนสนิทของเสือชุมเสือผาดและเสือเกลี้ยงและได้รับรู้ถึงแผนการปล้นกับสถานที่ที่จะไปปล้นอย่างละเอียดรวมทั้งมีหน้าที่คอยดูแลชุมโจรด้วยแต่ไม่ว่าจะให้ความเชื่อใจสักแค่ไหนเสือชุมก็ยังไม่วางใจเต็มร้อยเขายังคงให้เสือผาดกับเสือเกลี้ยงจับตาดูเสือปานอยู่เป็นปีจนกระทั่ง2 ปีผ่านไปเสือปานก็ทำผลงานออกปล้นหมู่บ้านได้ไม่น้อยรวมทั้งฆ่าคนไปมากต่อมากถึงแม้ลักษณะการฆ่าปล้นของเขาจะแตกต่างจากเสือผาดและเสือเกลี้ยงเพราะทั้ง2 คนนั้นมักจะฆ่าตัดคอหรือฆ่าคนแบบโหดเหี้ยมในทุกรูปแบบแต่เสือปานกลับเลือกที่จะฆ่าด้วยการแทงเข้าที่หน้าอกเสมอโดยที่บางครั้งเสือผาดกับเสือเกลี้ยงก็รู้สึกแปลกใจเพราะคิดว่าชาวบ้านที่ถูกฆ่านั้นน่าจะยังไม่ตายเจ้าฆ่าเช่นนี้อาจจะไม่ตายหรือว่าเจ้าตั้งใจจะไม่ให้ตายพ
วกท่านก็ช่างจับผิดข้าเสียจริงการฆ่าแบบนี้อาจไม่โหดเหี้ยมเท่ากับพวกท่านแต่มันให้ความสะใจกว่าเพราะจะตายอย่างช้าๆข้าชอบแบบนี้เมื่อเสือปานบอกเหตุผลทั้งเสือผาดและเสือเกลี้ยงก็หัวเราะชอบใจและบอกกับเสือปานว่าพวกเขานั้นคาดไม่ถึงว่าเสือปานจะโหดเหี้ยมถึงเพียงนี้พวกเขาสัญญาว่าจะไม่จับผิดเสือปานอีกจากนั้นมาทั้งสามก็ร่วมหัวจมท้ายปล้นฆ่าไปทุกหัวระแหงและข่าวการปล้นฆ่าไม่เว้นแต่ละวันนั้นก็สร้างความหนักใจให้กับทางเมืองหลวงมากขึ้นไปอีกจนกระทั่งคืนหนึ่งเสือชุมได้เรียกเสือผาดเสือเกลี้ยงและเสือปานให้เข้ามาพูดคุยวางแผนการปล้นครั้งใหญ่อะไรนะเสือชุมจะปล้นเมืองหลวงมันไม่เสี่ยงไปหรือเสือปานพูดออกมาด้วยความตกใจและทั้งเสือผาดกับเสือเกลี้ยงก็มีท่าทีเดียวกันเสือชุมเลยเล่าแผนการให้ฟังว่าเขานั้นจะหยุดออกฆ่าปล้นสักระยะหนึ่งเพื่อที่จะให้ทางเมืองหลวงตายใจเมื่อตกลงตามแผนกันได้แล้วเสือปานก็มีหน้าที่จัดเตรียมผู้คนและอาวุธและเสือผาดก็รับหน้าที่ไปดูเส้นทางต่างๆส่วนเสือชุมกับเสือเกลี้ยงนั้นได้ลักลอบเข้าไปในเมืองหลวงเพื่อสำรวจเส้นทางเข้าปล้นและหลบหนีไอ้เจ้าเมืองมันช่างโง่เง่าและประมาทเสียจริงๆพอพวกข้าหยุดปล้นมันก็ไม่จัดวางเวรยามให้แน่นหนาเลยแต่ข้าว่าเราอย่าประมาทเลยเพราะที่นั่นเป็นเมืองหลวงนะเสือปานพูดออกมาและเสือผาดกับเสือเกลี้ยงก็เห็นด้วยแต่เสือชุมไม่สนใจและบอกว่าให้เชื่อเขาเถิดว่าการปล้นครั้งนี้จะสำเร็จอย่างง่ายดายโดยเสือชุมบอกว่าจะนำกองโจรไปสักกลุ่มใหญ่และจะเข้าปล้นทางประตูหน้าเมืองแต่เสือปานได้แย้งว่าควรจะเข้าทางด้านข้างหรือด้านหลังของเมืองที่ไม่ค่อยมีทหารเวรยามสักเท่าไหร่นักเจ้าไม่เชื่อข้าหรืออย่างไรไอ้ปานอย่าทำเป็นรู้ดีข้าอยากจะสั่งสอนไอ้เจ้าเมืองมันด้วยข้าอยากจะให้มันอายที่โจรป่าอย่างข้าบุกปล้นทางหน้าเมืองโดยที่ทหารของมันจัดการกับข้าไม่ได้ เมื่อถึงคืนวันปล้นเสือชุมได้นำกองโจรเข้าไปในเมืองหลวงโดยเสือปานได้บอกว่าเขาจะจัดการกับทหารหน้าประตูเมืองเองจนเมื่อทางสะดวกเสือปานก็ได้ส่งสัญญาณให้แต่พอเข้าไปในตัวเมืองได้กลับพบว่าไม่มีทหารเฝ้าอยู่เลยเสือปานยืนมองซ้ายมองขวาด้วยความระมัดระวังและเสือผาดก็ได้ร้องห้ามเสือชุมพี่ชุมข้าว่ามันแปลกๆนะเราถอยกันก่อนดีกว่าอย่ามาทำเป็นหัวหดตามข้ามาแต่พอทุกคนย่างเดินเข้าไปได้ไม่กี่ก้าวก็ได้พลัดตกลงไปในหลุมลึกที่ทหารได้ทำกับดักเอาไว้เมื่อโจรทุกคนตกลงไปในหลุมเหล่าทหารก็ส่งเสียงโห่ร้องและวิ่งออกมาระดมยิงธนูใส่กลุ่มโจรจนตายส่วนเสือชุมเสือผาดและเสือเกลี้ยงก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสทั้งสามเสือหันมองหน้ากันจนเมื่อเงยหน้าขึ้นไปก็เห็นเสือปานยืนเด่นเป็นสง่าอยู่ที่ปากหลุมทำไมเอ็งถึงไม่ตกลงมาล่ะเสือปานช่วยพวกข้าทีเร็วๆข้าจะช่วยโจรอย่างพวกเจ้าทำไมกันเล่าข้าเสียเวลาไปแฝงตัวแสดงบทเป็นโจรร้ายอยู่ตั้งนานสองนานและกับดักนี้ข้าก็สั่งให้ทหารทำไว้เองไอ้ปานไอ้เวรตะไลมึงนี่เป็นสายให้กับทหารเมืองหลวงหรือมึงหลอกให้กูมาติดกับข้าหลอกที่ไหนกันเล่าเจ้ามันประมาทกันเองแล้วก็มั่นใจตัวเองจนเกินไปแล้วทั้งเสือชุมเสือผาดและเสือเกลี้ยงก็ถูกประหารชีวิตส่วนชุมโจรก็ถูกเผาจนราบคาบโจรปลายแถวได้ถูกจับเข้าคุกกันหมดทุกคนฝ่ายเสือปานนั้น
ความจริงเขาก็คือทหารมือดีของเมืองหลวงที่ได้ถูกส่งเข้าไปเป็นสายและอยู่ร่วมกับโจรรวมทั้งชายหนุ่มตัวโตในชุมโจรที่เสือปานเคยแทงหน้าอกและถีบตกเขาก็คือลูกน้องของเสือปานนั่นเองพอตกจากเขาจนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยก็รีบกลับไปแจ้งเรื่องราวให้ทางเมืองหลวงทราบและคอยติดต่อกับเสือปานมาตลอดส่วนเสือปานนั้นในทุกครั้งที่ออกปล้นเขาก็ไม่เคยฆ่าใครสักคนเพราะลักษณะการแทงของเขานั้นเขามีวิธีที่ฝึกฝนมาเป็นอย่างดีจึงทำให้คนที่ถูกแทงไม่ได้รับบาดเจ็บสาหัสและปลอดภัยทุกคนหลังจากที่จัดการกับเสือชุมได้แล้วและกำจัดชุมโจรจนสิ้นซากปานก็ได้รับความดีความชอบโดยที่เจ้าเมืองได้แต่งตั้งให้เขาเป็นทหารเอกของเมืองหลวงคอยดูแลจัดการกับโจรร้ายและเพศภัยต่างๆให้กับเมืองหลวงซึ่งปานก็ทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดีเสมอมา